แล้วมันยังแบบวิ่งว่าวเอ๊ะเว้นเที่ยวไว้ไหนเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปด้วยได้ก็ถ่ายภาพไม่เห็นไหมภาพที่ถ่ายของรายการเขาดูแล้วที่เขาถ่ายรูปกันไม่ต้องตีดังครับให้เอาขึ้นก่อนนั่งบัง
เยอะนะรอบอะไรฮะให้อยู่ให้อยู่ครับผมให้เยอะไม่ทำหรอกchúng phải gìได้ไม่ไปกินลองอะไรที่ไหนเลยนี่ขอพักวันนี้จะเพิ่มกระดาษครับใส่ไว้ในหัวเก่งมากถ่ายนี่ไม่ลงดีนะทีมถ่ายมาทุกวันเลยไอ้นี่ก็เกือบแล้วเหรอเนี่ยmong sebentar ya ha không phải đây tao nói cái khỏi
น้องกล้องไม่สบายอ่ะนั่นแหละระบายกันเลย